過，一絲絲穿透了流露般的微塵，短短的你曾埋藏多少怨恨？當知走舊月份撕不開，命運不想再受困，一圈圈吹散了昨晚天邊星斗。煙消光了，卻模糊多少眼眸。假使無緣，自愛在最美亦徹夜流水。隔日就接着那長行，趟過淚印更不強前行。這次遇見絢麗了凌晨，眼淚笑着遊，雨後挽着走。笑得他歡閃着，滿隨着月色，倒映光過淚，流動的於漆黑畫布，毫無痕跡。變做的你，天都可見，學還最憂傷，吹走漂泊，流浪眼，前途璀璨仍然，同步呼吸才耀眼。我黑水講句，遠都不得，等你的眼，不需要人。คุณดูสิในนี้บอกว่ามีโรงพยาบาลเปิดใหม่ด้วยนะมีวิธีการทำเด็กหลอดแก้วด้วยอัตราตั้งท้องมีสูงมากเลยอยากมีจริงเหรอฉันรู้ว่าต้องใช้เงินน่ะไม่เกี่ยวกับเงินซะหน่อยอยากมีก็เอาเลยแต่ว่าคุณอย่าไปทำแบบนั้นเลยเอ้าทำไมล่ะจะทำไมอีกล่ะพูดตามตรงเลยนะผมชอบพวกมันมากกว่าคุณซะอีกถึงคุณกับพวกมันจะดูคล้ายๆกันแต่พวกมันก็แปลกใหม่ส่วนคุณตอนที่รู้จักกันคุณว่าจะพาโชคดีมาให้ผมแล้วยังไงผมไม่รวยสักทีลูกสักคนก็ยังไม่มีเลยบอกแล้วว่าอย่าโกหกถ้าโกหกลูกจะต้องมารับกรรมคุณเป็นคนขี้โกหกแห่งยุคโกหกคนขี้หกมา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 กเอาโอ้ว่านิดหน่อยก็โกรธซะแล้วซอสถั่วเหลืองหมดแล้วจะออกไปซื้อหน่อยเหรออ๋อฮะอันนี้อร่อยมากเลยนะอ๋อเหรอเอานี่เหรอได้หรือยังจ๊ะอันนี้เลยจ๊ะโอเคไปจ่ายตังค์กันจ้ะไปจ่ายตังค์กันเลยป่ะแม่ใจดีจังคุณอาครับช่วยหลีกหน่อยนะครับเรียกสักไปเถอะที่รักอาเลยเหรอเรียกพี่ก็พอจะดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นน้องพ่อมาเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่ผักอวบบังเอิญจังโหเป็นอะไรอ่ะเธอร้องไห้ทำไมอ้าวสามีฉันไม่รักฉันแล้วอ่ะฮะผู้บริการโฆษณาเน้นลู่หวานชิวลู่หวานชิวเสร็จแล้วครับขอบคุณค่ะนี่พวกคุณว่าเปลี่ยนนามสกุลคือเธอหย่าหรือสามีตายอ่ะเคยเจอสามีเธอกันไหมล่ะผมไม่เคยเจอเลยรู้แค่เธอมีลูกชาย2 คนแถมหล่อซะด้วยรูปถ่ายบนโต๊ะนั่นเหรอผมก็เคยเห็นนะดูมีลับลมคมในแปลกคนจริงๆอุ๊ยนี่พอได้แล้วกรมประชาสัมพันธ์ผู้บริการโฆษณาลู่หวานชิวคุณหลินคะอุ๊ยลืมขอโทษค่ะคุณลู่งานแถลงข่าวจะเริ่มในอีก10 นาทีแอลวายถามว่าพร้อมไหมคะบอกเขาว่าฉันพร้อมแล้วต้องยอมรับว่าสื่อสมัยนี้มีแหล่งข่าวเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนช่องทางเผยแพร่ก็ด้วยดังนั้นการตอบสนองต่อข่าวจึงเร็วกว่ารัฐบาลมากศูนย์สารสนเทศของเราจึงอยากตรวจสอบความจริงเราไม่ได้อยากแทรกแซงเสรีภาพของสื่อคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ไหมครับคุณหลินไปร้องเกะก็เลยเลื่อนแถลงข่าวใช่ไหมคะข่าวปลอมพวกนี้เป็นการหมิ่นประมาทนะครับเรามีหลักฐานค่ะนอกจากคุณหลินจะจำตัวเองไม่ได้กำลังโอกอากเลยค่ะคุณหลินช่วยตอบหน่อยค่ะที่คุณหลินออกไปดื่มจนเมาเพราะเรื่องที่คุณหย่าใช่หรือเปล่าคะแอลวายเป็นเจ้านายคุณเขาปลอบใจคุณบ้างหรือเปล่าคะเราจะไม่ตอบคำถามส่วนตัวครับหรือกันว่าคุณออกไปเป็นสสพวกคุณจะไปด้วยกันไหมครับเรื่องส่วนตัวครับ
มีข่าวลือว่าหลังจากLY ลาออกจะเล่นการเมืองเต็มตัว และคุณหลินที่เป็นมือขวาของเขาจะตามไปช่วยเขาไหมครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้ ไม่ตอบเลย ขอบคุณครับ มีพี่รุธมีพี่รุธเดี๋ยวก่อน คุณหลิน นะครับ คุณครับ อย่าตอบ พูดอะไรหน่อยครับ ตัวนี้นะ คุณหลิน เอายังไง จะพูดอะไรไหม ปล่อยให้เราเทคนิคนะครับคุณหลิน เรื่องส่วนรวมไม่อยากรู้ กรมประชาสัมพันธ์ ตามผมมา ผมมีเรื่องจะคุยด้วย อุ๊ย นี่คุณโง่หรือเปล่าเนี่ย คุณก็รู้ว่าสถานบันเทิงมีนักข่าวเยอะ รูปคุณเมาเละเทะหลุดไป แถมคุณยังจะมาประกาศเรื่องหย่าเอาตอนนี้อีก คุณก็รู้ว่าฉันไม่ค่อยไปที่แบบนั้น แต่เพื่อนฉันนัดที่นั่นก็เลยต้องไป ไม่ต้องแก้ตัว โอเค โอเค คุณก็รู้นี่ มันไม่ได้กระทบแค่ตัวคุณ แต่มันกระทบผมด้วย อยากจะเล่นการเมืองแล้วต้องสละชีวิตส่วนตัว ในเมื่อคุณยังอยากจะอยู่กับผม คุณก็จะต้องทำตัวให้มันดี ได้ค่ะ ฉันไม่ทำอีกแล้ว ๆ ผมอยากถาม คุณอยากมาพักหนึ่งแล้วทำไมถึงเพิ่งบอกคนอื่นๆ ว่าโสดล่ะ ผ่านมาตั้งนานแล้ว ฉันไม่อยากปิดอีก อย่าบอกนะว่า คุณทำแบบนี้เพราะผม เปล่าค่ะ ฉันก็แค่อยากปลดปล่อยตัวเอง พูดออกไปบ้าง ไม่เกี่ยวกับคุณเลย ช่วงนี้นักข่าวคงจะตามไม่หยุด ดังนั้นเราควรจะเจอกันให้น้อยลงหน่อย กลางคืน ผมจะไม่ไปหาคุณ ดูคนสิ เอาแต่นิ่งเงียบ ดูเย็นชาจริงๆ ผมแทบจะอดใจไม่ไหว ว่าไง คุณจะยื่นจดหมายลาออกเมื่อไหร่ ยังไม่แน่ใจเลย อยากวางแผนที่ดีก่อน เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ จะวางแผนอะไรอีก คุณก็รู้ ถ้าฉันลาออกไปแล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลย อืม ที่อยู่ประกัน เงินบำนาญก็น้อยนิด ตอนนี้ลูกชายฉันเรียนอยู่ที่อังกฤษ ฉันไม่อยากให้กระทบพวกเขา แต่ผมรอคุณอยู่นะ ออกไปตั้งสำนักงานด้วยกัน คุณก็รู้ว่าผมวางแผนเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว ถ้ามีคุณช่วย ผมถึงจะสามารถไต่ไปทีละขั้นได้ คุณอย่าเห็นแก่ตัวนักสิอย่าคิดถึงแต่ตัวเอง ต้องคิดถึงผมด้วยนะ ได้ ผมเข้าใจ ไม่คิดเลยว่าคุณจะไม่ไว้ใจกันขนาดนี้ เราไม่ได้จะทำอะไร ผมไม่ได้พูดอะไร โอเค หมายความว่ายังไงคะ ฉันแค่อยากทบทวนดู ไม่ได้ปฏิเสธคุณนะ ผมจะทำงานแล้ว ไว้คุยกัน คุณออกไปเถอะ โอเค โอเค ฉันต้องการแจ้งการตัดสินใจของฉันให้ทราบ คนสวย ตายแล้วเฮ้ยจะรีบอะไรของมัน ฉันยังไม่ทันพูดด้วยสักคำ ไอเด็กนี่ มาคนเดียวเหรอ เอ้ยร้อนจัง นั่น มันหาเรื่องนะ โอ้ย ไม่ถือใช่ไหม ไม่ถือ ไม่ถือ วางเลยก็ได้ ไม่ถือ ถือทำไมหนัก ถุยไอ้บ้าเฮ้ยกินดีๆก็ไม่ได้
อแห้งเลยกูสงบสติอารมณ์แป๊บพร้อมกันอีก เรามาหาอะไรทำกันเถ กระ อะ เสาใช่นะ ไปก็ไป ไปไหนก็ไป โรงแรมจินจิน ไป เจนนี่ ทำตัวให้เป็นผู้เป็นคนหน่อยได้ไหม เด็กมันยังรู้เลยว่า ยาเสพติดมันไม่ดี อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับของพันนี้อีกจะได้ไหม คุณนี่ยิ่งกว่าแม่ผมอีกนะ แม่บ้านแกสิ เวลานี้ยังจะยิ้มออกอีก กลัวเหรอ นายสิควรกลัว เขาเจอกัญชาในกางเกงนาย ตำรวจบอกว่าจะไม่เอาเรื่องฉัน เฮ้ย แต่ว่ามันวุ่นวายจริง ๆ เลย ต่อไปออกมาทิ้งขยะก็ต้องพกบัตรประชาชนติดตัวแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่ ขอบใจนะที่มาช่วยอะ ประกันตัวเสร็จแล้ว ไปกันเถอะ ฮะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสิคนสวย ไว้เจอกัน สถานีตำรวจแฮปปี้วันเล่ เฮ้ยขอบใจนะ เมื่อกี้พอจะจวนตัวฉันก็นึกถึงเธอ เพราะเธอเป็นข้าราชการอ้าวเดินลิ้วๆไม่รอเลย นี่กินข้าวหรือยัง เราไปหาอะไรกินกันไหม ว่ามาทำไมถึงโดนจับมาสถานีตำรวจ คืองี้ฉันแค่โชคร้าย คือฉันกะจะออกมาซื้อเบียร์แล้วก็รีบกลับบ้าน แต่ว่าตำรวจมาขอดูบัตรก็เลยโดนจับมานี่ อย่ามาโกหก เฮ้ย จริง ๆ นะ ฉันไม่ได้เอาบัตรมาด้วยจริง ลืมเอาบัตรประชาชนมาเปิดห้องนะสิ เปิดกับใครล่ะ เด็กส่งของ แล้วเด็กนั่นก็มีกัญชาด้วย อายุปู่นี้แล้วทำไมไม่หัดเช็ดให้ดีซะก่อน เจนนี่ทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ ๆ เฮ้ย ก็บอกแล้วไง ฉันแค่โชคร้าย แค่อยากปล่อยตัวปล่อยใจ แต่พอโอกาสมาก็โดนจับซะได้ จิ๊บเชื่อฉันเถ ขอ อะนะ โทษนะ อย่าได้จิบจิบมั่วซั่ว งั้นคุณหลินคะ ฉันไม่ใช่คนแบบนี้เลยนะ ช่วงนี้ฉันน่ะกลุ้มใจมากถึงได้อยากจะทำเรื่องโง่ เธอใจกล้ามาแต่ไหนแต่ไร อยากทำอะไรก็ทำ ไม่คิดหน้าคิดหลัง แต่ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะยังทำตัวเหมือนเดิม ช่างเถอะ ดึกแล้ว รีบกลับไปอาบน้ำนอนซะ แล้วต่อไป อย่าเอามันมากวนฉันอีก ฉันไม่อยากให้นักข่าวมาเจอ ไว้ฉันจะคืนเงินให้นะ ขอบใจ ชีวิตเนาะเฮ้ย กรุณาฝากข้อความไว้หลังเสียงสัญญาณ ลูกๆของแม่ แม่เองนะ ที่อังกฤษหนาวหรือยัง ลูกจะต้องเตือนน้องให้ใส่เสื้อหนาๆนะรู้ไหม น้องไม่ค่อยจะแข็งแรง เป็นหวัดขึ้นมาแล้วจะยุ่ง ได้รับข้อความแล้วโทรหาแม่ด้วยนะ แม่คิดถึงพวกลูกจริงๆ รักลูกนะ จูลี่กำลังรอสาย ฮัลโหล มีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอ หวานชิว นี่จิ๊บเธอเป็นอะไร ตอบหน่อยสิ นี่เธอเป็นอะไรอะ พ
นี่มาหาฉันทำไม ก็เพราะมันดึกแล้วถึงมาหาไงฉันได้ยินเธอทำของแตกเป็นไรไหมไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้บ้านเธอสวยมากเลยอะทำราชการที่ดีจริงๆทำไมเมาเละแบบนี้ฮะฉันโอเคไม่เป็นไรโถยดื่มน้ำหน่อยเถอะโอ๊ยมากินน้ำหน่อยโถเอ้ยเอ๊ะฉันรู้จักเขาคือแอลวายเจ้านายเธอลูกเธอโตเร็วจังมีแค่รูปเธอกับลูกเหรอแล้วสามีเธอล่ะเรื่องส่วนตัวฉันไม่ตอบ แล้วก็ต่อไปฉันไม่ใช่คุณหลินแล้ว ไม่ใช่หลินลู่หวานชิว ฉันคือลู่หวานชิว ฉันคือฉันสักไปเยอะขนาดไหนนะอ๋อนี่รับสายเร็วข้อความด้วยเละเทะ หลางอิน ผมคิดถึงเสียงครางของคุณ บัดสีบัดเถลิงโอ้ยแอบแซบนะเราเนี่ย เจนนี่ ฮะ นี่ ช่วยเดินดีๆ ช้าๆหน่อย ถ้าล้มฉันแบกไม่ไหวนะยะ เธอห้ามบอกพวกนั้นเรื่องสามีฉันเด็ดขาดเลยนะ เฮ้ย ขอเถอะนะเขาด่าเธอแรงมากเลยนะ คนสารเลวแบบนั้นเราจะปล่อยเขาไว้ไม่ได้หรอก วางใจได้เลย เราจะไม่ทิ้งเธอแน่นอน ฉันรู้ว่าพวกเธอจะไม่ทิ้งฉันแน่นอน แต่ในหนังสือบอกไว้ว่า ชาตินี้ฉันจะต้องชดใช้คืนให้เขา จะทำยังไงก็ไม่มีประโยชน์ แล้วถ้าเรื่องมันบานปลายล่ะ ต่อไปฉันจะทำยังไง เธออย่าไปงมงายกับมันมากจะได้ไหม ก็ฉันถือมาตลอดนี่นาเธอรับปากฉันเถอะนะเจนนี่ มันก็ช่วยไม่ได้นี่เนอะก็ได้ ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย โอเค ขอบใจนะเจนนี่ จุ๊บโอ้ยคนลุกเฮ้ย ทำไมเหรอ อ่ะ จิ๊บจิ๊บ ทำไมไม่ขึ้นไปล่ะ เรารอเธออยู่ไงล่ะ ไปเถอะ ว้าวเร็วสุขสันต์วัน Happy เกิดเจนนี่ birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to Jenny Happy birthday to you ขอบคุณนะขอพรเร็วฉันขอให้ไอ้เบนนี่ออกไปข้างนอกแล้วรถชนตายเพียงอ้าว เบนนี่เหรอ ใช่คนที่เธอเคยเห็นวันนั้นว่าแม่ไปจูบกับเขาในร้านที่ทำงานอยู่หรือเปล่าเขาทำอะไรเธอเหรอ แต่ว่ายังไงซะแช่งคนอื่นมันไม่ดี เดี๋ยวมันเข้าตัวเอานะ ก็มันสมควรตายแล้ว มันบอกว่าจะแต่งกับแม่ฉัน แต่จะไม่พาฉันไปฟิลิปปินส์ด้วย ฮะ ได้ไง อะไรอย่างวะ ใจร้ายจังนะ ถ้าฉันเป็นเกะกะนะก็ไม่น่าแบ่งฉันออกมาเลย ที่แย่ยิ่งกว่าคือฉันไม่เคยดูด้วยซ้ำว่าพ่อคือใคร แล้วแม่ยังจะทิ้งฉันไปอีกทำยังไงดีล่ะ เจนนี่เธออย่าเพิ่งคิดไปไกลสิ แม่เธอรักเธอจะตายไม่ทิ้งเธอหรอกนะ พวกเราก็ไม่ต่างกันเลย แม่ฉันเองก็รักพ่อมากๆ แต่ดันแต่งงานกับเขาไม่ได้แถมยังถูกด่าตลอดว่าเป็นเมียน้อย ส่วนฉันก็มีแต่คนดูถูก ฉันเสียใจกับเรื่องนี้มากๆเลย อ๋อนี่นะไม่เป็นไรนะ แต่พวกเธอยังโชคดี อย่างน้อยก็ยังได้อยู่กับแม่ พ่อแม่ของฉันตายไปกันหมดแล้ว พ่อแม่ทิ้งฉันไว้คนเดียวต้องมาอาศัยเขาอยู่ กลั้นไว้ อย่าร้องกลั้นไว้อึ๊บ ต้องคอยรับใช้ป้าทุกวี่ทุกวัน ลูกป้าก็รังแกฉัน พี่ก็ชอบมารังแกฉันเขาจิกหัวฉันแล้วเรียกยายกุ้งแห้งตลอด พี่เธอนี่เร็วจับใจเลย ฉันไม่ต่างกับโนบิตะเลย พี่ก็เป็นใจแอนเวลาเขาแกล้งฉันไม่เห็นมีโดเรมอนมาช่วย ฉันเป็นโดเรมอนเอง ถ้าพี่เธอมาแกล้งเธอแล้วก็ฉันจะช่วยเธอเอง แต่เธอไม่เหมือนโดเรมอนอะ
อ้าว ผักอวบเหมือนกว่าอีก ใจร้าย พวกเธอบูลลี่ฉันเลย ไม่เอาหน้า ก็แค่ล้อเล่นเอง ไม่เหมือนแค่คล้ายๆ รู้บ้างไหมฉันเจออะไรมาบ้าง เธอสดใสจะตายจะมีเรื่องอะไรล่ะ เธอเพิ่งย้ายมาเลยไม่รู้เรื่องอะสิ ฉันกับเสี่ยวซืออยู่โรงเรียนประถมเดียวกันเธอถึงรู้ว่าทำไมฉันถึงถูกเรียกว่าผักอวบ เพราะว่าเมื่อก่อนฉันเป็นยายหมูตอนที่หนักเกือบ 90 กิโลนะสิ 90 โลเหรอ ใช่แล้วตอนนั้นน่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไข้ขึ้นสูง แต่พ่อกับแม่อุ้มฉันไม่ไหวเลยต้องไปหายืมรถเข็นคนอื่นพาฉันไปหาหมอ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็พากันมองตึมเลยพอพูดขึ้นมาแล้วฉันอยากจะร้องไห้ เอาหน้า ตอนนี้เธอก็ผอมลงแล้วนี่นะ ผอมแล้วแต่ความสูงมันไม่ขึ้นเลยอ่ะวันนั้นแม่ฉันพาไปหาหมอ แม่ถามหมอว่า ถามว่าอะไรถามว่าฉันเป็นคนแก่หรือเปล่า ไม่เห็นหรอกขายหน้าตายเลยอะฉันจะโกรธแล้วนะ พวกเธอยังจะมาล้อเลียนฉันอีก เฮ้ยก็น่าสงสารนะ แต่ฉันยิ่งกว่าอีกพ่อฉันก็เป็นผู้ดูแลเรือนจำแม่ฉันก็เป็นครูใหญ่ และพี่สาวฉันก็กวาดเองไป 8 ตัว พี่ชายฉันก็กวาดอีก 9 ตัว ดูสิฉันกดดันขนาดไหน อยู่บ้านก็ต้องทำตัวสงบเสงี่ยม มันไม่มีอิสระเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าผู้ใหญ่พูดฉันก็ต้องนั่งฟัง ตอนเด็กๆฉันอยากจะเปิดทีวีดูสักครั้ง แต่ว่าบ้านฉันเงียบอย่างกับอยู่ในป่าช้าแน่ของขวัญคริสต์มาสนะถ้าเกิดมันใช่พวกวรรณกรรมก็จะเป็นพวกสารานุกรมมั้ง เข้าใจแล้วว่าทำไมอยู่โรงเรียนเธอถึงพูดด้านพูดดีไม่หยุดเพราะอาจอั้นเก็บกดนี่ เข้า เอ ใจแล้ว ง เข้าใจแล้ว เสี่ยวซื้อไม่มีเรื่องกลุ้มใจมีความสุขมากเลย นั่นสิ ใช่ นั่นสิอิจฉาจัง อย่าอิจฉาเลย ฉันเองก็มีเหมือนกันแหละ หาอะไรเหรอ ฉันโดนหัวเราะเยาะบ่อย ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ๆ ว่าฉันจอแบนนะสิ ฉันไม่เชื่อเอาหลักฐานมาดูเอาหลักฐานมาดูไหนดูสิหลักฐานไหนเปิดเลยเปิดเลยจ่อใหญ่ใส่ไม่ได้ จะไว้จะไว้ 不需要我。 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to เจ็ด พูด ยังไม่ ขี้เกียจ นี่เลย ฟัง พูดขอบใจจ้ะ จะไม่ขอพรก่อนเหรอ อุ้ยไม่เอาหรอกแก่ปูนนี่แล้วขอเหมือนเดิมทุกปีให้แข็งแรงให้มีความสุขพวกเธอก็ด้วยนะ ขอให้มี ขอให้มีความสุข ตึงๆนะ เลิกลัก ไปฉีดอะไรกันมาหรือเปล่าหน้าตึงทำไมวันนี้พวกเธอทำตัวแปลกๆกันล่ะ ไม่ได้ฉลองวันเกิดด้วยกันนานแล้วนะ ก็บอกเธอแล้วไง ปู่นี้แล้วจะฉลองอะไร พวกคุณมาหาใครคะ อ้าวที่รัก คุณมาได้ไงคะ ก็ลูกเพิ่งเลิกเรียนทางผ่านก็เลยแวะมาหาคุณไง มานี่ค่ะ นี่สามีฉันหวงก๋อหลิน อ๋อดีครับ นี่ลูกสาวฉันหวงเหอ ไงหวัดดีจ้า ทักทายหน่อยสิ สวัสดีค่ะ วันดีจ้ะ ฉันอิจฉาเธอจริงๆ ลูกโตทันเธอแล้ว ไม่ลูกสาวมีความสุขแล้วสิ ลูกเธอสวยจริง ๆ โตเป็นสาวแล้ว อยู่กัน3 คนอบอุ่นดี โชคดีที่ลูกเหมือนแม่ ถ้าลูกออกมาเหมือนผมคงจะไม่ดีเท่าไหร่นะ อ๋อ เพราะว่าคุณย่าหน้าตาไม่ดีเหรอกลับไปหนูจะฟ้อง เฮ้ยเนี่ย ทำได้ดีลูกฟ้องไปเลย ที่นี่พิเศษมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ได้เลย ว้าว สุดยอดเลย ไอดอลเต็ม ยัง ห้อง ไม่ตัด เล เค้ ย กอีกหิวจะตายแล้วเนี่ย อ้าว โถ่ อะไร เอ้ยอย่าพูดคำว่าตายสิ คำนี้ไม่ดีนะ เอาหน้าทั้งมันเถอะฉันก็ไม่ได้ถือสาอะไรเราถือทำไมหนักมะเอาล่ะ นี่ขอบอกไว้ก่อน เรื่องที่พูดวันนี้ห้ามบอกใคร ถ้ามีใครปากโป้งแล้วก็ ขอให้ขายไม่ออก ขอให้ขึ้นคาน มามองฉันทำไมอ่ะ คิดว่าไงคิดว่าไง ฉันสาบานเลยว่าจะไม่พูดได้ยัง สิฟุ๊บไม่รู้ว่าต่อไปพวกเราจะเป็นยังไงเนาะผักอวบคนนี้จะต้องผอมสูง เป็นสาวหุ่นนางแบบ แล้วก็สวยกว่าพวกเธอแน่ แล้วเราจะได้เรียนมหาลัยเดียวกันไหมนะ แบบนี้เราก็ไม่ต้องแยกกันแล้ว ป้าฉันคงจะส่งลูกเธอเรียนก่อนแน่ๆเลย ฉันคงไม่ได้เรียนแล้ว นี่ ฉันว่าต่อไปเราคงกลายเป็นแม่บ้านกันหมดแน่ อุ้มลูกคนนึง แบกไว้อีกคนนึงมันคงตื่นเต้นน่าดูเราทำได้แต่เธอไม่ได้หรอก เธอจะตัดใจทิ้งแม่ได้เหรอ โถก็พูดเป็นงั้นแหละ
ใครมันจะไปรู้ล่วงหน้าล่ะ แต่ตอนนี้ฉันมีพวกเธอทุกคนอยู่ก็มีความสุขมากแล้วล่ะ งั้นเราจะฉลองวันเกิดเธอด้วยกันทุกปีเลย มีความสุขด้วยกัน พวกเธอเอาด้วยไหมเอาตกลง นี่ยังไงซะเราจะเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่เป็นทั้งน้องเราจะเป็นเหมือนฮ่องกงเหมือนเดิมตลอดไป เหมือนเดิมตลอดไป 隕石旁的เป็นไงคะ คุณได้ข่าวลูกฉันบ้างไหม ตอนนี้เราเจอเป้าหมาย 5 คนแล้วล่ะครับ จริงเหรอคะ อยู่ไหนล่ะ คนหนึ่งแคลิฟอร์เนีย คนหนึ่งฮาวาย คนหนึ่งอังกฤษ คนหนึ่งนิวซีแลนด์ ส่วนอีกคนอยู่มอริเชียสครับ ฮะ อยู่ทุกมุมโลกเลยเหรอ นั่นแปลว่าบริษัทเราเก่งมากไงล่ะครับ เพราะมือหนึ่งของเราอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลย คุณควรจะมั่นใจในฝีมือของเรานะครับ แต่คุณก็ไม่มั่นใจว่าใครคือลูกฉัน เราก็เลยจะดำเนินการขั้นต่อไป เดินเครื่องครั้งยิ่งใหญ่เพื่อที่จะยืนยันเป้าหมาย ต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหม แน่นอนครับ เราต้องตามหาลูกคุณที่อยู่เมืองนอกนะ มันมีค่าใช้จ่ายสูงอยู่แล้ว คุณก็ต้องทุ่มเงินหน่อยซิแต่ไม่ต้องห่วง เรามีส่วนลดให้ VIP ซื้อ 4 แถม 1 ราคาเดียวเหมาเลย 5 ที่ แพงเกินไป ฉันจ่ายไม่ไหวหรอก เสียดายจริงๆ ที่เงินเล็กน้อยแค่นี้ทำให้พวกคุณต้องคลาดกันต่อไป กลับไปอยู่ด้วยกันไม่ได้ ลูกสาวสุดที่รัก แต่ไม่เคยได้รับ ความรักจากแม่แท้ๆเลยสักครั้ง คุณหาต่อไป แล้วเรื่องเงินล่ะครับ ฉันจะหามาให้ สวัสดีค่ะ ตกใจหรือเปล่าคะ ไม่นี่ ไม่ได้ตกใจเลย ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เห็นปิดลิ้นชักซะแรงนึกว่ามือคุณโดนหนีบแล้ว อย่ามาพูดสีสัว ฉันปิดลิ้นชักที่ไหน สภาพแบบนี้จะมาทำไมเนี่ย ฉันอยากมาดูว่าซ่อมกันไปถึงไหนแล้ว อ้าว เจลลี่ กลับมา ส แล้ว วัส เหร ดี อ ค่ะ ขาเป็นไงบ้างจ๊ะ หายแล้วค่ะ อีก2 วันก็ไปตรวจใหม่อีกที ดีเลย ฉันค่อยวางใจหน่อย จริงสิ เจลลี่อยากดูที่เราซ่อมไปน่ะ พาเธอไปดูหน่อยสิ อ๋อ ได้สิจ๊ะ ไปดูกัน ค่ะ ฉันมีข่าวดีด้วยนะ เราได้ถ่ายโฆษณา โอ้ดีจัง โอ้โถเอ้ย ตายแล้ว ส่งใจมาทีเฮ้ย เล่นอะไรอยู่เนี่ย ฉันว่านายทิ้งหลุมดำมานานมากแล้วนะเฟซบุ๊กเหรอ นอกจากฉันมีใครคบนายด้วยเหรอ ทางเจลลี่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้ว อ๋อเจ้าหญิงเลอาของนายอะ นี่ ที่เธอวันๆก็นั่งส่องจากเฟซบุ๊กนี่เองอะ ฉันอยากรู้ว่าเธอทำอะไรอยู่ อยากจะรู้ แต่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะ จีบหญิงนะเว้ยน่าจะเหมือนกับการสำรวจหลุมดำตั้งสมมติฐานแล้วค่อยพิสูจน์เอามาเดี๋ยวฉันช่วย เออนี่จะทำอะไรอ่ะ เชื่อมือฉันเถอะนะไอ้ไลค์ยูไอเลิฟ อย่า ยู อย่ามายุ่งนะนี่ นี่พิมพ์ไปเลยส่งกุหลาบไปส่งกล้วยด้วย นี่ดูสิ เจลลี่เช็คอินที่ร้านบะหมี่เนื้อ ก็ไปเลยดิ แต่ฉันไม่กินเนื้อนี่ เฮ้ย กินแค่บะหมี่เกี๊ยว นี่ อุ๊ย ไม่ได้ให้ไปกิน ให้ไปหาเธอเว้ยเจอกันแล้วนายจะกินอะไรก็ได้ นึกอยากจะกินหมี่เกี๊ยวอะไรก็แล้วแต่นายดิไอ้โง่เอ้ย
ยังเฉยอยู่อีก เออ ช่วยถีบให้เอาไหม ไปแล้ว นะ ไปแล้ว ไปเลย ช่วยอุ้ยโอ้โห เอาอุ๊ยโอเคไหมคะเอาจื้อเจียน เอ๊ะ อ๋อ โชคดีนะที่คุณไม่ได้ถือกุหลาบมาด้วย ไม่งั้นคงนึกว่าคุณจะขอแต่งงานแล้วล่ะ ฮะมากินบะหมี่เนื้อเหรอ บังเอิญจัง นั่นสิบังเอิญจัง กินด้วยคนสิ ฉันกินเสร็จแล้วจะไปแล้วล่ะ นี่ ตรงนั้นว่าง ไปนั่งสิ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บาย อ่าฮึบคุณค้ากี่ที่เหรอคะ ศูนย์ที่ครับ อุ้ย นี่ วันนี้พิพิธภัณฑ์จัดนิทรรศการป่าในนอร์เวย์ สนใจจะไปดูบ้านเกิดฉันหน่อยไหมล่ะ ก็ต้องสนสิ เอ๊ะ แต่ว่าคุณจะต้องเดินไปช้าๆ เป็นเพื่อนฉันนะ ผมเป็นแม่เท้าให้ได้นะ ระวังนะ ค่อยๆเดิน มือต่ำหน่อยครับ โอเค ยิ้มหน่อยครับ สวยจังเลย ดีครับ สวย สวยจัง สวยมากเลยไม่ได้โม้นะ แต่ผมตาถึงจริงๆ เจอตันปุ๊บผมก็รู้เลยว่าเธอเนี่ยแหละเหมาะจะมาเป็นโฆษกให้โปรดักต์ผม คุณว่าไหมเป็นผู้หญิง ใครๆก็ต้องอยากสวยเหมือนตันกันทั้งนั้นแหละ ผิวพรรณก็เต่งตึง หุ่นก็เป๊ะไปหมด เธอเป็นมนุษย์ป้านะสิ อ๋อใช่เลย คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย ผมชอบที่เธอดูป้าๆแบบนี้แหละ ผมหวังว่าโฆษณาตัวนี้จะทำให้ป้าๆทั้งโลกได้รู้ว่า ถ้าได้กินยาน้ำของฮีโร่เข้าไป สามีก็จะไปไหนไม่รอด คุณว่ามันดีใช่ไหมล่ะครับ ใช่ครับดีมากเลย หวังใจได้เลยนะครับ ประธานหวัง ทันทีที่โฆษณาถูกปล่อยไปจะต้องขายดีเป็นเทน้ำเท สมบู ท่าร ณ์ เล มาก ย นะครับ ประธานหวังขอบคุณที่มานะคะ โธ่เอ้ยตันทำงานหนักจริงๆ ไม่เลยค่ะ มาลืนคุณจะถ่ายโฆษณาแล้วใช่ไหมผมได้ข่าวว่าคุณจะต้องเต้นด้วยเนี่ย ค่ะ ประธานหวังมรินคงถ่ายไม่ได้ มันไม่ทันครับ ฮะ คุณตันอยากจะขอเปลี่ยนบทของเราให้ได้ จะขอเพิ่มบทให้คนอื่นมาแจมด้วยนะครั คุ บ ณเป็นตัวหลักไม่ใช่เหรอ เพราะฉันสวยเกินไป คนจะไม่เชื่อว่าใช้โปรดักต์จริง ๆ แต่ถ้าเราเพิ่มพวกป้าๆเข้าไปหน่อย พวกผู้หญิงเราก็จะรู้สึกกลัว ไม่อยากจะกลายเป็นแบบพวกเธอ จะได้ไปซื้อฮีโร่ อ๋อ เพราะอยากสวยเป๊ะเหมือนฉัน ประธานหวังค่ะ โฆษณาตัวนี้ต้องออกมาดีแน่ ได้ผลแน่นอนค่ะ เชื่อฉันนะคะ please ครับ ผมเชื่อคุณนะอรุณ ครับ คุณก็ทำตามที่ตันว่าก็แล้วกันนะครับ ได้เลยครับประธานหวัง ฮะ เอาจริงหรือเนี่ย พวกเธออายุเกิน 40 กันหมดแล้ว ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยนะโผล่ในทีวี คนที่ตกใจตายสิ มันไม่ใช่วันฮาโลวีนนะคุณ อย่าให้ผมโดนด่าหรือไงอะฮะ จะบ้าเหรอ ผมไม่ได้เป็นคนเลือกนะ คุณหลงเป็นคนเลือกเอง ฮะ โอ้ my god ชุดน่ารักจริง ๆ เลย น่ารักเหรอ น่ารักก็ใส่ไปสิ อรุณฉันว่านายไปตกลงกันให้ดีก่อนดีกว่าไหมพวกเธอสักครั้งสิ เฮ้ย พูดจริง ๆ นะ คุณจะเปลี่ยนคอสตูม จะลากใครเข้ามาถ่ายด้วยก็ช่าง แต่ผมต้องได้ถ่ายโฆษณาชิ้นนี้ คุณจะหัวเสียเพื่อพวกนั้นทำไมล่ะ เพราะคุณทำเกินไปไง ผมลงทุนไปเยอะเพื่อถ่ายโฆษณานี้ แต่คุณใช้มันแก้แค้นส่วนตัวเนี่ยนะ โอ้ไม่พอใจใช่เหรอ ฉันไม่ถ่ายแล้วก็ได้ คุณจะได้ไม่วุ่นวายไง หงายการดนี้อีกแล้ว ก็ไม่อยากจะหงายสักเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าฉันไม่ได้ถ่ายประธานหวังก็จะโทษคุณไง คุณจะต้องโดนคอมเพลน แล้วก็ แล้วผมก็ต้องตกงานนะสิ เพราะงั้นผมต้องเชื่อฟังคุณ please มันจะต้องออกมาสนุกแน่ๆ คุณรอดูอะไรดีๆ ได้เลย สตูดิโอสอนเต้นเฟิ่งเซียน อ้าว มาพอดีเลย เลขาอาหลุนส่งแผ่นนี่มาให้ ตอนถ่ายจริงต้องเต้นด้วย ก็เลยให้ลองเต้นตามนะ ฮะ ฮะ ต้องเต้นด้วยเหรอ ฮะ สามีฉันไม่ยอมแน่
งั้นฉันไม่ถ่ายแล้วนะ ไม่ได้ค่ะ เธอได้ที่ไหนล่ะ เธอถ่ายกัน3 คนไง 3 คนมันน้อยไป ไม่หรอก กระทืบ สาม เท้า คน เลย เล นะ ขมงคลนะเฉาเมิงกับเสี่ยวหูตุ้ยก็3 คนนะ แค่โฆษณาเอง ถ่ายด้วยกันดีกว่า อย่าบังคับฉันเลยนะ สามีฉันไม่ยอมหรอก เฮ้ย ปล่อยเธอไปเถอะหน้า เราถ่ายกัน3 คนก็ได้ ฉันก็ไม่ถ่ายนะอย่า เธอ มาร ด้วย ม เหรอ กลัวอะไรเธอยังโสดอยู่นะ ไม่ใช่ แค่ไม่อยากถ่ายหมดมูดไม่อยากถ่าย อะไร ช่วงนี้เธอเป็นอะไรทำไมดูเบื่อโลกจังเลย เปล่านี่ก็ฉันไม่มีเวลามาซ้อม หน้าก็ไม่สวย ผิวก็ไม่ดี ฉันไม่อยากถ่ายแล้ว งั้นทำไงดีล่ะ เหลือเราแค่2 คนแล้วอลุนบอกว่าอยากได้เอ็มคลับทุกคนเลยนะ จะทำไงได้ อ่า โอกาสหายาก ยังไงก็ต้องถ่าย The show must go on อ่อนก็อ่อน สามีผักอวบไม่เห็นด้วย บอกว่าไม่ชอบให้เธอออกสื่อ ส่วนเจนนี่ก็ต้องอยู่ดูแลแม่ ไม่อยากถ่ายค่ะ ทำไมเอ็มคลับถึงได้เหลือแค่4 คนล่ะ อีก2 คนก็อยู่นะ แต่คนหนึ่งเป็นบ้า ส่วนอีกคนก็ไม่ค่อยสะดวกจะอยู่ในที่แจ้งนะคะ งั้นเหลือแค่ คุณกับจูลี่เหรอ ที่จริง2 กับ 4 คนมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ไม่ต่างเหรอ2 คนเล่นแพ้นกกระจอกได้ไหมเล่า มันก็ ทางคุณเซ็นสัญญาในฐานะเอ็มคลับ4 คนเลยนะ ตอนนี้เหลือแค่ 2 ปวดหมอง ขอโทษนะ ฉันไม่มีทางเลือก ฉันพูดยังไงพวกเธอก็ไม่ยอมเลยอะ ผมจะไปคุยกับเจ้านายดูว่าพอจะมีทางแก้บ้างไหม ค่ะ no way ถ้าเกิด4 คนนั้นไม่มาถ่าย ฉันก็ไม่ถ่าย เอางี้ไหม แล้วก็เปลี่ยนบท ไม่ต้องเต้นซะ ไม่ต้องแกล้งพวกเธอได้ไหมเล่า งั้นฉันจะทำไปเพื่ออะไรล่ะ อยากแกล้งจริงเหรอเฮ้ยผมไม่เข้าใจคุณเลย คุณเองก็เป็นผู้หญิงทำไมต้องแกล้งผู้หญิงด้วยกันแบบนี้ คุณน่าจะรู้ดีว่าการเป็นตัวตลกมันเป็นเรื่องแย่แค่ไหน แล้วคุณจำได้ไหมว่า สมัยก่อนพวกเธอทำยังไงกับเพื่อน ฮะ ๆอลัน คุณก็อย่าเอาแต่คิดว่าฉันใจร้ายสิ ฉันก็แค่อยากจะแสดงให้เห็น แค่ยื่นกระจกให้พวกเธอส่องดู ให้พวกเธอได้รู้ว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรม ผู้หญิงบางคนเกิดมาเพื่อเป็นมิสฮ่องกง แต่ก็เป็นได้แค่มิสบ้านนอก บทที่ฉันยกให้เล่นในโฆษณาก็ให้พวกเธอได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้แกล้งเลยสักนิดเดียว ท่านไม่ได้ใจดำงั้นก็คงเรียก โหดเหี้ยมแล้วล่ะ คุณชอบที่จะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ไร้สาระจริง ในเมื่อคุณคิดว่าฉันใจร้าย งั้นก็ให้ประธานหวังเปลี่ยนตัวฉันสิ ๆ เนี่ย พูดอะไรหน่อยก็หงายการนี้ทุกที ฉันไม่ได้ขู่คุณนะ แค่อยากจะช่วยคุณ ถ้าคุณทำโฆษณานี้สำเร็จ ประธานหวังก็จะกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ ส่วนคุณก็จะได้เลื่อนขั้น แต่ถ้าคุณไม่จับโอกาสนี้ไว้ให้มั่น คุณก็จะเป็นเหมือนเมื่อก่อนล้มเหลว ไม่มีทาง ผมจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก ฉันก็คิดว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว แต่นับวันคุณก็ยิ่งเหมือนแม่บ้านแก่ๆขึ้นทุกวัน บนโลกนี้คุณมีแค่คุณที่ไม่เคยเปลี่ยน โดยเฉพาะนิสัยแย่ๆของคุณนั่นละเหมือนเดิมเป๊ะเลย อ่ะฮีโร่ยาน้ำเพื่อผู้หญิง ผู้หญิงไว้ท้องยิ่งต้อง หาเวลากินนะ จะได้อารมณ์ดี แล้วก็จะแกล้งเอ็มขับให้ได้เลยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจัดการให้ นี่คุณจะฆ่าฉันใช่ไหม ทำไมอ่ะ โคตรอร่อยเลยค่ะ อ๋ออร่อยก็กินเยอะๆสิ เต็มที่เลยนะ ไม่ได้สิ สามีว่าฉันเหมือนฮิปโปจะแย่แล้ว เขาจะเอารถบรรทุกมาให้ฉันนั่งด้วย เพราะงี้คุณก็เลยไม่อยากถ่ายเหรอ เขาว่าฉันทั้งอ้วนทั้งน่าเกลียด กลัวโฆษณาจะทำให้เขาขายหน้านะสิ ไม่หรอกนะในสายตาผมคุณไม่ได้อ้วนเลยนะ อืม ต่อให้อ้วนก็อ้วนแบบกำลังพอดีเลย น่ารักดีออก ดูหน้าตาคุณสิ จะมุมไหนตรงไหน ว้าวดีกว่าจงชูหงกับจางม่านวี่ซะอีก จริงเหรอ ใช่สิเสียดายที่คุณไม่ถ่ายโฆษณาผมอุตส่าห์จ้างช่างแต่งหน้าดารามารอพวกคุณแล้วนะ อะจริงเหรอ สปอนเซอร์จากแบรนด์ดัง บาด้า ผู้กำกับมือหนึ่ง ไม่มีผู้กำกับก็ได้สำคัญคือคนสวยอย่างฉัน คุณวางใจได้เลยผมจะถ่ายให้สวยตะลึง สวยจนสามีคุณจำไม่ได้ ไม่สิ เอาให้พอเห็นปุ๊บ ก็รีบบึงมารับตัวคุณกลับเลย เป็นไง พูดจริงเหรอ ใช่แล้วอ้วนขึ้นก็ไม่เป็นไร เออ คุณรู้ไหม ตอนที่ฉันยังเป็นแอร์นุ่มๆ ตามเป็นพรวน จะปุ้ยชายไซส์ไหน สีผิวอะไร จะรวยแค่ไหน ทำอาชีพอะไร ก็มีหมดเลย แต่เพราะฉันรักอิสระก็เลยไม่สนใจใคร
จนกระทั่งได้เจอคนที่ฉันรัก แต่ใครจะคิดว่าแม่จะมาขวาง และทำให้ฉันโดดเดี่ยวแห้งเหี่ยวมาจนถึงทุกวันนี้ คุณก็ดูไม่น่าจะเหงานะ เพราะอย่างน้อยคุณก็ยังมีเอ็มคลับอยู่ อยู่กับพวกเธอ ถ้าพวกเธอไม่เมาเรื่องสามีก็พูดถึงแต่เรื่องงาน แต่ฉันไม่มีเลยสักอย่าง ไม่สนุกเลยสักนิด อ๋อ แล้วไม่อยากถ่ายโฆษณากับพวกเธอใช่ไหม หรือก็คือคุณไม่มีความมั่นใจ เรื่องจิบจอยแค่นี้ฉันจะไม่มั่นใจได้ไง ถึงแม้สภาพฉันจะดูแย่มากก็ตาม แต่ถ้าฉันแต่งหน้าเข้านิดทำผมเข้าหน่อย ก็แปลงร่างเป็นสาวสวยแล้ว คุณรู้ไหม สมัยที่ฉันเป็นแอร์ผู้กำกับฮอลลีวูดยังอยากได้ตัวฉันเลย แต่ว่าเขาให้ฉันถอดเสื้อผ้าก็เลยไม่ อ๋ ไป อคุณวางใจได้ โฆษณาของเราไม่ต้องถอดเสื้อผ้าเลย คุณถ่ายเถอะนะ เมื่อก่อน มีความสุขมาก ๆ เลย แต่ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมฉันถึงกลายเป็นแบบนี้ ทุกวันนี้ฉันตื่นขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ทุกอย่างมันว่างเปล่า คุณรู้ไหมว่า ฉันไม่ได้ดังเรื่อยๆเปื่อยๆกินข้าวแบบให้เวลา3 ชั่วโมงมานานแค่ไหนแล้ว ฉันไม่ได้ออกไปดูหนังในโรงเลย ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหน ไม่มีเรื่องที่ทำให้ตื่นเต้น ไม่มีสักเรื่องที่ทำให้ฉันมีความสุขทำไมเป็นแบบนี้ ฉันทั้งเศร้าทั้งเหงาทั้งอยากจะร้องไห้ชีวิต เฮ้ยไม่ต้องร้อง ไม่ต้องกลัว มีผมอยู่นะ อุ๊ยเจ้าชาย ขอกอดหน่อย คุณเข้าใจฉันจริงๆ สตูดิโอสอนเต้นเฟิ่งเสียน แย่จะมัดเลยอันหลุนบอกว่าต้อง4 คนเท่านั้น แล้วฉันจะไปหาจากไหนมาให้เขาล่ะ งั้นลองเรียกฟีฟี่กับมิมี่มาดูไหม ไม่งั้นก็พวกฟางกูกับเหลียงเสินไหมล่ะ พวกเธอไม่ใช่เอ็มคลับ เป็นผู้หญิงก็พอแล้วนะ เฮ้ยผู้หญิงแก่ด้วย เต้นกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ผักอวบเธอถ่ายได้แล้วเหรอ เข้าใจอ่อนแล้วเหรอ ไม่ได้บอกเขานะฉันอยากเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์เขา ฮัลโหลทุกคน อ้าวเจนนี่กลับมาแล้วเหรอ ใช่แล้ว วันก่อนฉันเมนมาก็เลยหมดมูดตอนนี้เมนหมดแล้ว ฉันมีมูดเต็มเปี่ยมเล โถ่ ย เฮ้ยดีจริง ๆ เลยครบกันสักทีเอ็มคลับกลับมาแล้ว มาซ้อมกัน อีก2 วันจะถ่ายแล้วนะ มาเต้นตามฉันมา มานี่เดี๋ยวสินานๆเราจะได้ร่วมมือกันทำเพื่อสตูสักทีงั้นพวกเรามาปลุกใจแบบเมื่อก่อนกันเถอะ นี่เอ็มคลับขาดใครสักคนก็ไม่ได้กัมบัตเตะ อย่าเลยเป็นยาอ่อน ฉันเตะอยู่คนเดียว Come home in the morning like my mother said when you're gonna live your life right. Another day when not the fortune at once and girls they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. The phone rings in the middle of the night. My father asks what you gonna do with your life. Oh, day, you know you're still number one. But girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have. That's all they